สวัสดีผู้ฟังที่อุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีเงามืดแห่งกรรม38ปีที่สาบสูญและการเรียกร้องที่ไร้ค่าเรื่องราวที่กำลังจะเล่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ตลอดทั้งชีวิตเธอถูกกัดกร่อนด้วยพิษสุราและกรรมที่เธอก่อไว้เธอไม่รู้เลยว่าความทุกข์ระทมที่ต้องเผชิญนั้นเป็นผลมาจากเม็ดพันธุ์แห่งการทอดทิ้งที่เธอหว่านไว้เมื่อ38ปีก่อนนั้นและเวลานี้เมล็ดพันธุ์นั้นได้เติบโตจนออกดอกออกผลอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมของทารกผู้ไร้แม่เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ38ปีที่แล้วในวันที่โลกได้ต้อนรับชีวิตใหม่ลูกชายของเธอลืมตามาดูโลกด้วยแววตาบริสุทธิ์แต่ชีวิตของเขาก็ต้องเริ่มต้นพร้อมกับรอยแผลที่แม่ผู้ให้กำเนิดเป็นคนทิ้งไว้ในเวลาเพียง7 วันหลังคลอดเธอได้ตัดสินใจทอดทิ้งลูกน้อยไว้เป็นภาระให้แก่ป้าผู้ใจดีที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบอันหนักอึ้งทั้งการเลี้ยงดูประคบประหงมส่งเสียให้ได้รับการศึกษาและประคองเด็กน้อยคนนี้ให้เติบโตขึ้นมาอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายใต้ข้อจำกัดมากมายป้าคือผู้ที่สวมบทบาทของการเป็นพ่อเป็นแม่และทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเด็กน้อยผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ส่วนเธอผู้เป็นแม่แท้ๆกับหายสาบสูญไปราวกับไม่เคยมีตัวตนไม่เคยเลยแม้แต่จะหันกลับมาเหลียวแลไม่เคยมาเยี่ยมลูกชายของตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวตลอดระยะเวลาที่ลูกชายเติบโตขึ้นมาเธอไม่เคยเขาไม่เคยรู้จักอ้อมกอดของแม่แท้ๆไม่เคยได้ยินเสียงของแม่ไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้าตาของแม่ในยามที่เขาต้องการกำลังใจที่สุด38ปีแห่งการเร่ร่อนวงจรแห่งความว่างเปล่าตลอดระยะเวลา38ปีที่หายไปเธอเล่ร่อนทำงานไปทั่วเธอใช้ชีวิตแบบไร้หลักแหล่งไม่เคยมีที่พึ่งพิงที่แท้จริงไม่เคยมีบ้านที่อบอุ่นไม่เคยมีใครยอมรับเธอด้วยใจจริงเธอก้าวเข้าออกความสัมพันธ์กับผู้ชายมาแล้วไม่น้อยกว่า30 คนแต่ไม่มีชายคนไหนเลยที่ยอมรับผิดชอบเธออย่างจริงจังทุกๆความสัมพันธ์จบลงด้วยความว่างเปล่าทิ้งไว้เพียงร่องรอยของความผิดหวังความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวที่กัดก่อนกินจิตใจของเธอให้บอบช้ำลงไปทุกวันไม่ว่าเธอจะพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่กี่ครั้งก็ตามสุดท้ายแล้วก็ต้องจมปักอยู่กับความเมาซ้ำซากเป็นวงจรที่ไม่รู้จักจบเราคือเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเธอคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกหลุดพ้นจากความจริงอันโหดร้ายแม้เพียงชั่วคู่เธอดื่มและดื่มเพื่อกบเกลื่อนความว่างเปล่าในใจเธอไม่เคยเข้าใจเลยว่าเหตุใดชีวิตเธอจึงไม่เคยนำมาซึ่งความมั่นคงมาสู่ชีวิตเหตุใดจึงไม่มีใครยอมเลี้ยงดูหรือรับผิดชอบเธออย่างแท้จริงและที่น่าเศร้ากว่านั้นคือเธอยังไม่รู้ตัวด้วยว่าทั้งหมดนี่คือผลกรรมที่เธอหว่านเอาไว้เองการกลับมาของเธอในอดีตและการเรียกร้องที่ไร้ค่าเมื่อเธอเริ่มเข้าสู่วัยชราร่างกายร่วงโรยทรุดโทรมและจิตใจที่อ่อนล้าจากการดื่มเหล้ามายาวนานเริ่มส่งสัญญาณที่ไม่ดีเธอดื่มหนักขึ้นทุกวันจนเริ่มผ่ายผอมเธอกลายเป็นคนที่ร่างกายโทรมมากที่เคยแข็งแรงไม่มีหลงเหลือเธอเริ่มป่วยกระสอบกระแสะไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีใครดูแลด้วยความสิ้นหวังเธอตัดสินใจกลับมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านของป้าที่เคยดูแลลูกชายของเธอตั้งแต่ยังแบเบาะแต่การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะสำนึกผิดหรือการขอโทษใดๆแต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือการกลับมาครั้งนี้
เธอกลับมาเพื่อเรียกร้องให้ลูกชายที่เธอเคยทอดทิ้งไปช่วยส่งเสียเลี้ยงดูเธอน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความคาดหวังราวกับว่าลูกชายมีหน้าที่ต้องดูแลเลี้ยงเธอทั้งที่เธอไม่เคยแม้แต่จะทำหน้าที่แม้แต่วันเดียวกฎแห่งกรรมที่ไม่อาจหลีกหนีลูกชายของเธอที่เติบใหญ่เป็นหนุ่มใหญ่มีครอบครัวต้องดูแลรับผิดชอบมีภรรยาที่รักและลูกชาย2 คนซึ่งเป็นหลานแท้ๆของเธอเองชีวิตของเขาเต็มไปด้วยภาระที่ต้องรับผิดชอบอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านค่าเราเรียนลูกค่ากินอยู่และค่าใช้จ่ายอื่นๆจิปาถะมากมายในชีวิตประจำวันชีวิตของลูกชายก็ไม่ได้แตกต่างจากชีวิตที่ป้าเคยเผชิญเมื่อ38 ปีก่อนนั้นเขาต้องดิ้นรนและเผชิญหน้ากับความยากลำบากเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอดอย่างมีศักดิ์ศรีเมื่อเธอมาเรียกร้องให้ลูกชายส่งเสียเลี้ยงดูเธอคำตอบที่เธอได้รับนั้นเจ็บปวดและสะท้อนกลับมาถึงการกระทำในอดีตของเธออย่างชัดเจนลูกชายบอกกับเธอด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยวว่าผมไม่มีเงินเหลือพอที่จะเลี้ยงดูคุณได้ครับแม่คำว่าแม่ที่เปล่งเสียงออกมานั้นไม่ได้มีความหมายถึงความรักหรือความผูกพันใดๆแต่มันคือการเรียกขานที่สะท้อนถึงความจริงที่โหดร้ายนี่ไม่ใช่เพียงปัญหาทางการเงินแต่มันคือกฎแห่งกรรมที่กำลังทำงานอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดลูกชายที่ถูกทอดทิ้งไร้ความรับผิดชอบจากแม่ผู้ให้กำเนิดวันนี้เขาก็ไม่สามารถรับผิดชอบเลี้ยงดูแม่ของเขาได้เช่นกันเหมือนที่แม่เคยทอดทิ้งเขาไปโดยไม่เหลียวแลไม่มีอะไรที่เขาสามารถหยิบยื่นให้ได้นอกจากความจริงที่เจ็บปวดบทเรียนที่เจ็บปวดวงจรกรรมที่หมุนเวียนความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญอยู่ในวันนี้ความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเหลียวแลการเล่ร่อนที่ไม่มีจุดหมายความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าและการเรียกร้องที่ไร้ค่าในท้ายที่สุดไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือบทสรุปของกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงและยุติธรรมเสมอเธอทอดทิ้งลูกน้อยที่เพิ่งคลอดปล่อยให้เป็นภาระอยู่กับป้าผู้ใจดีที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่เด็กลืมตามาดูโลกการทอดทิ้งความรับผิดชอบและความรักที่ควรจะมีให้ลูกนั้นได้กลับมาเป็นคำสาปที่ติดตามเธอไปทุกหนแห่งทำให้เธอไม่เคยได้รับความรักอย่างแท้จริงความรับผิดชอบจากผู้อื่นและความมั่นคงในชีวิตเธอไม่เคยมีที่พึ่งพิงไม่มีใครยอมรับเธออย่างจริงจังเหมือนกับที่เธอเคยทอดทิ้งแก้วตาดวงใจของตัวเธอเองการติดเหล้าอย่างหนักจนร่างกายเสื่อมโทรมนั้นเป็นผลมาจากพฤติกรรมที่เธอเลือกทำร้ายตัวเองมาโดยตลอดและการที่ลูกชายไม่สามารถเลี้ยงดูเธอได้ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เจ็บปวดเป็นการยืนยันว่ากรรมนั้นติดตามไปทุกหนแห่งไม่มีวันหลีกหนีได้พ้นเรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดว่าทุกการกระทำของเราล้วนมีผลตามมาไม่ว่าจะดีหรือร้ายการทอดทิ้งความรับผิดชอบความรักและความเมตตาล้วนสร้างกรรมที่จะย้อนกลับมาหาเราเสมอชีวิตเธอเป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีใครหนีพ้นแห่งกรรมที่สร้างไว้ได้เลยแม้แต่น้อยสวัสดีค่ะ